กล้วยน้ำว้าง่อมดำที่เตรียมจะทิ้งนะคะก็กลายเป็นขนมขายดีราคาหลักร้อยหลักพันต่อวันคุณไม่จำเป็นต้องมีสูตรซับซ้อนแค่เข้าใจเทคนิคนะคะของสูตรนี้หลายคนมองว่ากล้วยง่อมจนดำคือของเน่าเสียแต่เชื่อไหมคะในสายตาของคนทำขนมมือโปรกล้วยสภาพนี้แหละค่ะคือขุมทรัพย์ที่หวานที่สุดเข้มข้นที่สุดและทำขนมได้อร่อยแบบที่กล้วยหำๆไม่มีวันทำได้วันนี้นะคะเราไม่ได้มาแค่สอนทำขนมเด่นๆแต่เราจะมาเปิดหมดเปลือกกับสูตรลับกล้วยเส้นกรอบฉบับทำขายไม่มีกั๊กค่ะทำไมกล้วยต้องงอมเพราะความหวานธรรมชาติความงอมนี้แหละค่ะคือหัวใจที่ทำให้กล้วยเส้นของคุณมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์โดยไม่ต้องพึ่งน้ำตาลทรายเกินจำและที่สำคัญนะคะสูตรที่เราจะบอกคุณวันนี้คือเทคนิคกรอบทนกรอบนานวางทิ้งไว้ข้ามวันแล้วยังกรอบเหมือนเพิ่งออกจากกระทะใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะใครที่อยากเปลี่ยนของเหลือให้เป็นรายได้หลักร้อยหลักพันต่อวันโดยใช้ต้นทุนแค่ไม่กี่สิบบาทแล้วตามเราไปดูวิธีทำเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใช้แป้งค่ะเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก่อนค่ะตัวนี้นะคะจะช่วยกรอบค่ะหลังจากนั้นตามด้วยแป้งมันนะคะตัวนี้จะช่วยกรอบและฟูค่ะตามด้วยเนยค่ะซึ่งตัวนี้เราใช้มิ้นท์มิลนะคะผสมกับเกลือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเนยต้องเอาไปละลายก่อนนะคะให้เป็นลักษณะน้ำในลักษณะอย่างนี้คนค่ะพอร้อนนะคะอย่าให้มันแยกชั้นเป็นอันขาดค่ะหลังจากนั้นเอาไปใส่ค่ะค่อยๆใส่ลงไปนะคะแล้วใช้ปลายนิ้วนะคะสัมผัสค่ะกับเนื้อแป้งทั้งหมดค่ะค่อยๆใช้ปลายนิ้วนะคะสัมผัสไปเรื่อยๆเลยค่ะมือเราก็ล้างสะอาดแล้วนะคะใช้ปลายนิ้วสัมผัสไปเรื่อยๆจะเห็นว่ามันจะร่วนนะคะเหมือนทรายนั่นเองค่ะตัวนี้ล่ะค่ะที่ทำให้กรอบนะคะไอ้กล้วยค่ะกล้วยที่บดละเอียดแล้วนะคะเราจะใช้แค่2ช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะพอใส่กล้วยไป2ช้อนโต๊ะก็ใช้มือขยำต่อค่ะใช้ปลายนิ้วนะคะขยำเราจะเห็นว่ากล้วยเริ่มไปเกาะนะคะเม็ดแป้งเกือบทุกอันแล้วบางส่วนก็เริ่มที่จะเหนียวขึ้นนะคะแล้วก็จับตัวเป็นก้อนๆขึ้นแล้วนะคะพอเราได้ในลักษณะอย่างนี้ร่วนๆในลักษณะอย่างนี้แล้วให้เพื่อนๆทยอยใส่น้ำเย็นจัดค่ะลงไปค่ะนวดค่ะนวดไปเรื่อยๆเลยนะคะทีนี้นะคะนวดไปค่ะนวดไปเรื่อยๆนะคะจนเป็นก้อนในลักษณะอย่างนี้น้ำเย็นจัดนะคะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจับเป็นก้อนในลักษณะอย่างนี้ค่ะนวดได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะปิดฝาทิ้งไว้30นาทีค่ะหลังจากนั้นค่ะเรามารีดค่ะรีดให้บางๆในลักษณะอย่างนี้โรยแป้งอเนกประสงค์ลงไปก่อนนะคะแล้วถึงจะรีดค่ะรีดให้บางเฉียบที่สุดนะคะใครมีเครื่องทำพาสต้านะคะสูตรนี้ทำง่ายมากๆแค่ใส่เครื่องทำพาสต้านะทางแอดมินก็ยังไม่ได้ถอยนะแต่ว่าก็คิดว่าจะถอยออกมาเพราะว่าสูตรนี้นะคะทำขายแบบไม่ทันรีบไม่ไหวแล้วนะคะหลังจากนั้นใช้มีดค่ะหั่นในลักษณะอย่างนี้นะคะหั่นในลักษณะอย่างนี้เป็นเส้นค่ะคล้ายๆเส้นพาสต้าค่ะค่อยๆหั่นนะคะหลังจากนั้นไปตั้งน้ำมันค่ะให้ร้อนเลยนะคะพอร้อนแล้วปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะทอดค่ะใส่ลงไปค่ะทอดนะคะจนฟองมันช่วงแรกเราจะใช้ตะเกียบคนนิดนึงนะคะคนจนฟองมันหายหมดนะคะให้นิ่งนั่นคือแป้งสุกแล้วค่ะจะเห็นว่ามันเหลืองในลักษณะอย่างนี้เห็นไหมคะฟองหายไปหมดแล้วตักขึ้นมาค่ะเหลืองสวยมากเลยนะคะแล้วรอให้เย็นค่ะแพ็คถุงขายกันเลยค่ะเมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยนัวใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะแล้วจะอร่อยเข้มข้นกินก็อร่อยกินเองก็อร่อยนะคะทำให้เด็กๆทานในวันหยุดได้เลยค่ะบอกเลยว่าสูตรนี้ทำขายกำไรดีนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะใครที่อยากหารายได้เสริมไม่ควรพลาดเพจเราค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ